สำหรับตัวอย่างอันนี้นะครับให้หาค่าลิมิตของ3บวก h ทั้งหมดกำลัง2ลบ9หารด้วย h นะครับเมื่อ h เข้าใกล้0ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราลองแทนค่าดูนะครับเราก็จะได้ว่าข้างบนตรงนี้ก็จะกลายเป็น3กำลัง2ซึ่งได้9นะครับ9ลบ9ได้0เราก็จะได้เป็น0ส่วน0นะครับโน้ตเอาไว้นิดนึงเพราะฉะนั้นการแทนค่าเพื่อหาลิมิตก้อนตรงนี้ทำไม่ได้นะครับทีนี้อย่างที่บอกไปครับวิธีการเราจะพยายามหาฟังก์ชันที่มันถูก define ทุกๆจุดทำให้เราสามารถหาลิมิตได้ง่ายขึ้นนะครับเริ่มต้นนะครับวิธีการของเราก็คือว่าเราจะพยายามจัดรูปนะครับจัดการตัวปัญหาซึ่งตัวปัญหาส่วนใหญ่เนี่ยก็คือไอ้เจ้าตัวส่วนนี้นั่นเองนะครับเราไม่อยากให้มันมีส่วนด้วยศูนย์เนาะเพราะฉะนั้นเริ่มต้นนะครับเราก็ทำการจัดรูปนะครับลิมิตของ3บวก h กำลัง2ลบ9หารด้วย h นะครับก่อนอื่นผมก็ทำการกระจาย3บวก h ทั้งหมดกำลัง2มาก่อนก็ได้กลายเป็น9บวก 6h บวก h กำลัง2ลบ9หารด้วย h เมื่อ h เข้าใกล้0นะครับลบ9ตัดกับ9ทิ้งไปนะครับเพราะฉะนั้นข้างบนเนี่ยผมก็จะเหลือแค่ 6h บวก h กำลัง2นะครับเพราะฉะนั้นผมดึงตัวร่วมออกมานะครับเป็น h คูณอยู่กับ6บวก h หารด้วย h เมื่อ h เข้าใกล้0นะครับก็จะมี h อยู่ที่เศษแล้วก็ตัวส่วนนะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะเหลือแค่ลิมิตของ6บวก h เมื่อ h เข้าใกล้0เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าฟังก์ชันตัวนี้นะครับสามารถถูกแทนด้วย6บวก h ได้นะครับแล้วก็คราวนี้พอเราเอา h เข้าไปแทนค่านะครับมันก็จะมีคำตอบออกมาเลยถามว่าฟังก์ชันตรงนี้ที่เราทำทั้งหมดตรงนี้นะครับเราแค่พยายามกำจัดไอ้เจ้าจุดที่ทำให้ส่วนเป็น0ออกไปนะครับทำให้เวลาที่เราหาลิมิตเนี่ยสามารถหาได้โดยการแทนค่านะครับซึ่งพอเราทำการหาลิมิตตัวนี้นะครับก็จะกลายเป็น6บวก0ก็คือกระจายลิมิตเข้าไปนะครับก็จะได้เป็น6ต่อมานะครับก็หาลิมิตของ4ลบ square root 16บวก h หารด้วย h นะครับก็เหมือนเดิมครับถ้าเราลองแทนค่าดูเราจะได้กลายเป็น4ลบ root 16ก็คือ0นั่นเองถูกไหมครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็อยู่ในรูปของ0ส่วน0ถามว่าจะทำยังไงดีเหมือนเดิมครับจัดการตัวปัญหาหลักของเราก็คือเจ้าตัวส่วนที่มันเป็น0นั่นเองเนื่องจากว่าข้างบนเนี่ยมันมีรูปร่างที่ค่อนข้างซับซ้อนการที่เราจะกำจัดไอ้เจ้าส่วน x ตรงนี้ก็คือเราต้องพยายามสร้าง x จากตัวข้างบนขึ้นมาให้ได้นะครับแต่ว่าข้างบนของเราเนี่ยมันมีรูปร่างที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะฉะนั้นผมจะพยายามปรับรูปร่างของไอ้เจ้าตัวข้างบนนะครับทีนี้เทคนิคในการปรับสำหรับตัวนี้นะครับเนื่องจากว่ามันเป็น4ลบ square root เทคนิคที่ผมจะใช้ก็คือผมจะใช้ conjugate เข้ามาคูณนะครับเพราะฉะนั้นก็ลิมิตของ4ลบ square root 16บวก x หารด้วย x เมื่อ x เข้าใกล้0นะครับผมก็ใช้ conjugate เข้ามาคูณก็เป็น4บวกกับ root 16บวก x หารด้วย4บวกกับ root 16บวก x ก็จะได้กลายเป็น conjugate ก็เป็นหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังก็จะกลายเป็นหน้ากำลัง2ลบหลังกำลัง2นะครับก็หน้ากำลัง2ก็คือ16ลบหลังกำลัง2ก็คือ16บวก x หารด้วย x คูณอยู่กับ4บวกกับ root 16บวก x เมื่อ x เข้าใกล้0ทีนี้16กับลบ16ก็ตัดกันไปนะครับเราก็จะเหลือเป็นลิมิตของข้างบนก็จะเหลือเป็นลบ x หารด้วย x คูณอยู่กับ4บวกกับ square root 16บวก x เมื่อ x เข้าใกล้0เพราะฉะนั้น x ตัดกับ x นะครับเราก็จะเหลือเป็นลิมิตของลบ1ส่วนด้วย4บวก square root 16บวก x เมื่อ x เข้าใกล้0พอถึงตรงนี้ถ้าเราลองกระจายลิมิตเข้าไปดูเราจะเห็นว่าตัวส่วนเนี่ยมันไม่ส่วนด้วย0แล้วนะครับเพราะฉะนั้นทำให้เราสามารถหาลิมิตเหมือนกับการแทนค่าที่สเตตตรงนี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ทำการแทนค่าลงไปก็จะได้ลบ1ส่วนด้วย4บวก square root 16บวก0นะครับก็จะกลายเป็นลบ1ส่วน8ถัดมานะครับให้หาลิมิต
ของ absolute x หารด้วย x เมื่อ x เข้าใกล้0โจทย์อันนี้มี absolute มีค่าสมบูรณ์นะครับเพราะฉะนั้นเทคนิคในการจัดการกับค่าสมบูรณ์ในทุกๆโจทย์เลยนะครับก็คืออันดับแรกก็คือต้องถอดค่าสมบูรณ์ทิ้งออกไปก่อนนะครับผมก็ขออนุญาตทวนนิยามของค่าสมบูรณ์นะครับค่าสมบูรณ์ x จะเท่ากับ x หรือลบ x ซึ่งจะเท่ากับ x เมื่อ x มากกว่าหรือเท่ากับ0และจะเท่ากับลบ x เมื่อ x น้อยกว่า0เพราะฉะนั้นเรามาหาลิมิตทีนี้เนื่องจากว่าค่าสมบูรณ์เนี่ยมันเป็นฟังก์ชันที่แยกเคสลักษณะแบบนี้นะครับซึ่งมันแยกที่ตรง0พอดีด้วยแล้วเราก็ต้องการหาลิมิตเมื่อ x เข้าใกล้ตรงรอยแยกพอดีดังนั้นการหาลิมิตข้อนี้เราเลยต้องแยกคิดลิมิตซ้ายกับลิมิตขวานะครับเพราะฉะนั้นอันดับแรกนะครับผมหาลิมิตซ้ายก่อนหาลิมิตของ x เข้าใกล้0ด้านลบของ f(x) ส่วนด้วย x นะครับx เข้าใกล้0ด้านลบแสดงว่า x ติดลบไปนิดนึงแต่ไม่ใช่0นะครับเพราะฉะนั้นถ้า x ติดลบไปนิดนึงมันก็จะตกเงื่อนไขอันนี้นะครับทำให้ว่าเวลาที่เราถอด f(x) ออกมามันก็จะได้กลายเป็นเท่ากับลบ x หารด้วย x เมื่อ x เข้าใกล้0ด้านลบนะครับเพราะฉะนั้นจัดรูปนะครับ x ตัด x อันนี้ออกไปเราก็จะได้กลายเป็นลิมิตของลบ1เมื่อ x เข้าใกล้0ด้านลบซึ่งลิมิตของค่าคงที่ก็ได้กลายเป็นค่าคงที่นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นลิมิตซ้ายมีค่าเท่ากับลบ1ต่อมาเรามาดูลิมิตขวาครับ f(x) ส่วน x เมื่อ x เข้าใกล้0ด้านบวกนะครับ x เข้าใกล้0ด้านบวกแสดงว่า x ติดบวกนิดนึงเป็นบวกนะครับเพราะฉะนั้นถ้า x เป็นบวกก็จะตกอยู่ในเงื่อนไขอันแรกนะครับซึ่งเวลาที่ถอดค่าสมบูรณ์ออกไปก็จะเท่ากับตัว x เลยนะเพราะฉะนั้นก็จะเท่ากับลิมิตของ x ส่วนด้วย x เมื่อ x เข้าใกล้0ด้านบวกก็เป็นลิมิตของ1เมื่อ x เข้าใกล้0ด้านบวกซึ่งก็มีค่าเท่ากับ1ลิมิตซ้ายเป็นลบ1ลิมิตขวาเป็น1เพราะฉะนั้นทำให้เราได้ว่าโอเคเจ้าลิมิตตัวนี้ไม่มีค่านะครับเราก็เลยได้ว่าลิมิตของ f(x) ส่วน x เมื่อ x เข้าใกล้0เนี่ยนะครับไม่มีค่าต่อมานะครับก็ให้หาลิมิตของ absolute ของ x กำลัง2ลบ x ลบ6หารด้วย x บวก2นะครับลองทำเหมือนเดิมดูลองแทนค่าดูนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นตอนนี้ x ของเรามันเข้าใกล้ลบ2ถูกไหมครับถ้าเราลองแทนค่าจะได้กลายเป็น absolute ของ4ลบกับลบ2ลบ6หารด้วยลบ2บวก2คิดเลขออกมาก็จะกลายเป็น0ส่วน0ถูกไหมครับอันนี้ทดนะครับก็เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าโอเคมันแทนค่าตอบไม่ได้นะครับเพราะส่วนเป็น0ก็ทำลักษณะเดิมเลยครับพยายามจัดการกับตัวปัญหาก่อนผมพยายามจัดการรูปร่างของฟังก์ชันให้มันดูง่ายขึ้นก่อนนะครับก็พยายามแยกตัวประกอบออกมาก่อนหาลิมิตของ x กำลัง2ลบ x ลบ6หารด้วย x บวก2เมื่อ x เข้าใกล้ลบ2ก็แยกตัวประกอบนะครับก็จะกลายเป็น f(x) ลบ3คูณอยู่กับ f(x) บวก2หารด้วย x บวก2เมื่อ x เข้าใกล้ลบ2นะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าสำหรับอันนี้เรามีค่าสมบูรณ์อยู่ทั้งหมด2ตัวด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นผมก็ทำลักษณะเดิมเลยครับก็คือว่าพยายามที่จะถอดค่าสมบูรณ์ออกไปนะครับผมเขียนอันนี้ก่อนนะครับ absolute ของ x ลบ3จะเท่ากับ x ลบ3เมื่อ x ลบ3มันมากกว่าหรือเท่ากับ0และก็จะเท่ากับลบของ x ลบ3เมื่อ x ลบ3มันน้อยกว่า0และก็ absolute ของ x บวก2เท่ากับ x บวก2แล้วก็เท่ากับลบ x บวก2จะเท่ากับ x บวก2เมื่อ x บวก2เนี่ยมันมากกว่าหรือเท่ากับ0แล้วก็จะเท่ากับลบของ x บวก2เมื่อ x บวก2มันน้อยกว่า0นะครับทีนี้ผมขออนุญาตจัดรูปไอ้เจ้าตัวเงื่อนไขก่อนนะครับเงื่อนไขอันนี้ x ลบ3มากกว่าหรือเท่ากับ0ซึ่งก็คือ x มากกว่าหรือเท่ากับ3อันนี้ก็คือ x น้อยกว่า3อันนี้ก็เป็น x มากกว่าหรือเท่ากับลบ2สุดท้ายก็เป็น x น้อยกว่าลบ2
นะครับเพราะฉะนั้นเริ่มต้นเราก็เหมือนเดิมครับเราต้องการหาลิมิตเมื่อ x เข้าใกล้-2นะครับแต่-2เนี่ยมันดันกลายเป็นรอยแยกพอดีนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยแยกคิดลิมิตซ้ายลิมิตขวานะครับลิมิตซ้ายของ f(x) ลบ3คูณอยู่กับ f(x) บวก2หารด้วย x บวก2นะครับตอนนี้ x ของเราเข้าใกล้-2แต่น้อยกว่า-2ไปนิดนึง x ของเราน้อยกว่า-2ไปนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้น x ของเราน้อยกว่า3แน่ๆนะครับดังนั้นก้อนแรกถอดค่าสมมุติออกมาได้ติดลบนะครับต่อมาก้อนที่2นะครับ x ของเราน้อยกว่า-2ไปนิดนึงก็เข้าเงื่อนไขที่2เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ถอดค่าสมมุติออกมาก็ได้เป็นติดลบปะหน้าไว้นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยได้เป็นลิมิตของลบของ x ลบ3คูณอยู่กับลบของ x บวก2หารด้วย x บวก2เมื่อ x เข้าใกล้-2ด้านลบนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าลบเจอกับลบกลายเป็นบวกแล้วก็ x บวก2กับ x บวก2ตัดกันนะครับเราก็จะเหลือแค่ลิมิตของ x เข้าใกล้-2ด้านลบของ x ลบ3นะครับพอถึงตรงนี้ก็แทนค่าตอบได้เลยก็จะกลายเป็น-2 -3ก็มีค่าเท่ากับ-5นะครับต่อมาเราหาลิมิตด้านบวกนะครับของ absolute x ลบ3คูณอยู่กับ absolute ของ x บวก2หารด้วย x บวก2นะครับ x ของเรามากกว่า-2ไปนิดนึงเพราะฉะนั้นมันก็ยังคงตกอยู่ที่กรณีอันที่2นะครับสำหรับ absolute x ลบ3เนาะถ้ามันตกอยู่ในกรณีแรกเนี่ย x ของเรามันต้องมากกว่า-2ไปมากๆเลยถูกไหมครับทีนี้ x ของเรามันมากกว่า-2ไปนิดนึงมันก็ต้องตกอยู่ที่เงื่อนไขอันแรกนะครับสำหรับ absolute x บวก2เพราะฉะนั้นเราก็ได้ว่าเท่ากับลิมิตของ x เข้าใกล้-2ด้านบวกนะครับ absolute ของ x ลบ3ถอดออกมาก็จะกลายเป็นลบของ x ลบ3คูณอยู่กับ x บวก2หารด้วย x บวก2นะครับก็ x บวก2ก็ตัดกันไปนะครับแล้วก็จะเหลือแค่ลิมิตของลบ x ลบ3เมื่อ x เข้าใกล้-2ด้านบวกก็จะกลายเป็นลบของ-2 ลบ3ก็จะมีค่าเป็น5นะครับเพราะฉะนั้นลิมิตซ้ายเป็น-5ลิมิตขวาเป็น5มันไม่เท่ากันเราก็เลยได้ว่าลิมิตตัวนี้ไม่มีค่านะครับ